สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับรายการ Outside Vatican Report History เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับประวัติที่น่าสนใจของทางวาติกันมาเล่าให้ฟังเชิญรับฟังได้เลยค่ะ ประวัติการสถาปนาสมเด็จพระสันตะปาปาพิธีราชาภิเษกมีรากฐานมาจากยุคกลางซึ่งสะท้อนถึงอำนาจทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายศาสนาของพระสันตะปาปาการเปลี่ยนแปลงไปสู่พิธีเริ่มต้นสมณสมัยที่เรียบง่ายขึ้นในยุคสมัยใหม่แสดงถึงการปรับตัวของคริสตจักรต่อโลกที่เปลี่ยนแปลงพิธีเริ่มต้นสมณสมัยในปัจจุบันเป็นพิธีมิสซาที่เน้นความศรัทธาและการรับใช้มากกว่าการแสดงอำนาจแบบราชวงศ์การเริ่มต้นสมณสมัยของพระสันตะปาปา Papal Inauguration เป็นพิธีกรรมทางศาสนาของคริสตจักรแคทอลิกที่จัดขึ้นภายในพิธีมิสซาตามโรมันไรต์โดยผสมผสานบางส่วนจากพิธีไบเซนไทน์เพื่อประกอบพิธีการสถาปนาพระสันตะปาปาตั้งแต่สมัยของพระสันตะปาปายอนปที่ 1 เป็นต้นมาพิธีนี้ไม่ได้รวมพิธีราชาภิเษกของพระสันตะปาปาพระพ่อ Coronation ซึ่งมีประวัติยาวนานถึง820ปีคศ1143ถึง1963ในศตวรรษที่11พิธีเริ่มต้นสมณสมัยเริ่มมีรูปแบบเป็นพิธีราชาภิเษกตั้งแต่สมัยของพระสันตะปาปานิโคลัสที่2คศ1059ถึง1061พิธีราชาภิเษกกลายเป็นส่วนหนึ่งของพิธีการสถาปนาพระสันตะปาปาและยังคงใช้ต่อเนื่องจนถึงปีคศ1963พระสันตะปาปาปที่ 6ซึ่งเป็นพระสันตะปาปาองค์สุดท้ายที่รับพิธีราชาภิเษกหรือใช้มงกุฎพระสันตะปาปา Papal Tiara ได้ทรงละทิ้งการใช้มงกุฎนี้ในพิธีที่จัดขึ้นเมื่อสิ้นสุดช่วงที่2ของสภาสังคายนาวาติกันครั้งที่2ปัจจุบันวาติกันเก็บรักษามงกุฎพระสันตะปาปาไว้มากกว่า20ใบโดยมงกุฎของพระสันตะปาปาปที่ 6ถูกเก็บรักษาไว้ที่ห้องใต้ดินของอาสนวิหารแห่งแม่มารีปฏิสนธินิรมน Basilica of the National Shrine of the Immaculate Conception ในกรุงวอชิงตันดีซีนอกจากนี้ยังมีการใช้มงกุฎขนาดเล็กเพื่อประกอบพิธีสัญลักษณ์สำหรับการสวมมงกุฎให้กับรูปปั้นนักบุญเปโตรในวันฉลองนักบุญเปโตรทุกปีพระสันตะปาปายอนปที่ 1เป็นพระสันตะปาปาองค์แรกในรอบกว่า8ศตวรรษที่เริ่มต้นสมณสมัยโดยไม่มีพิธีราชาภิเษกการยกเลิกพิธีราชาภิเษกมงกุฎพระสันตะปาปาเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและความศักดิ์สิทธิ์การเลิกใช้มงกุฎในพิธีราชาภิเษกโดยพระสันตะปาปาปที่ 6เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่แสดงถึงความถ่อมตนและการปฏิรูปในคริสตจักรพระสันตะปาปาปที่ 6ซึ่งเป็นพระสันตะปาปาองค์สุดท้ายที่รับพิธีราชาภิเษกหรือใช้มงกุฎพระสันตะปาปาพระโพธิราทรงตัดสินใจละทิ้งการใช้มงกุฎนี้ในพิธีที่จัดขึ้นเมื่อสิ้นสุดช่วงที่2ของสภาสังคายนาวาติกันครั้งที่2พระองค์ทรงประกาศว่ามงกุฎนี้จะถูกขายและเงินที่ได้จะนำไปใช้เพื่อการกุศลโดยในที่สุดมงกุฎดังกล่าวถูกซื้อโดยกลุ่มคาทอลิกในสหรัฐอเมริกาและปัจจุบันถูกเก็บรักษาไว้ที่ห้องใต้ดินของอาสนวิหารแห่งชาติพระแม่มารีอปฏิสนธินิรมน Basilica of the National Shrine of the Immaculate Conception ในกรุงวอชิงตันดีซีถึงแม้ว่าพระสันตะปาปาปที่ 6จะทรงตัดสินใจไม่สวมมงกุฎเน้นย้ำว่าการยกเลิกพิธีราชาภิเษกโดยพระสันตะปาปาปที่ 6และการบริจาคมงกุฎเพื่อการกุศลสะท้อนถึงการปฏิรูปของคริสตจักรคาทอลิกในยุคสมัยใหม่ตามแนวทางของสภาสังคายนาวาติกันครั้งที่2ซึ่งมุ่งเน้นความถ่อมตนและการรับใช้มากกว่าสัญลักษณ์ของอำนาจแต่ในสมณสาร Apostolic Constitution ชื่อ Romano Pontifici Eligendo ที่ออกในปีคศ1975ของพระองค์ยังคงระบุถึงพิธีราชาภิเษกสำหรับผู้สืบทอดสมณสมัยต่อไป
อย่างไรก็ตามพระสันตะปาปายอนปอที่ 1ซึ่งได้รับเลือกในที่ประชุมเลือกพระสันตะปาปาคอนเคลฟเดือนสิงหาคมคศ1978ทรงประสงค์ให้พิธีการเริ่มต้นสมณสมัยเป็นพิธีที่เรียบง่ายกว่าเดิมและท่านมอบหมายให้คุณพ่อเวอร์จิลิโอโนเอซึ่งเป็นผู้ดูแลพิธีของพระสันตะปาปาในยุคพระสันตะปาปาปอที่ 6ซึ่งได้ออกแบบพิธีเริ่มต้นสมณสมัยที่ใช้ในครั้งนั้นพิธีนี้จัดขึ้นในรูปแบบมิสซาเริ่มต้นสมณสมัย Mass of Inauguration โดยจุดสำคัญของพิธีคือการสวมผ้าคลุมไหล่ปัลลิอุมบนบ่าของพระสันตะปาปาองค์ใหม่ผ้าคลุมไหล่ปัลลิอุมเป็นสัญลักษณ์ของความรับผิดชอบในการเป็นผู้นำฝูงแกะของคริสต์การรับแหวนชาวประมงแหวนเป็นสัญลักษณ์ของการสืบทอดอำนาจจากนักบุญเปโตรซึ่งกลายเป็นจุดเด่นของพิธีเริ่มต้นสมณสมัยในยุคปัจจุบันและการที่พระองค์ทรงรับการถวายความจงรักภักดีจากเหล่าพระคาร์ดินัลพระสันตะปาปายอนปอที่ 2ผู้สืบทอดสมณสมัยต่อมาทรงดำเนินตามแนวทางของรุ่นก่อนโดยรักษาการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไว้แต่มีการเพิ่มเติมบางส่วนพิธีมิสซาเริ่มต้นสมณสมัยของพระองค์จัดขึ้นในตอนเช้าแทนที่จะเป็นตอนเย็นอย่างที่จัดในสมัยของพระสันตะปาปายอนปอที่ 1ในคำเทศพิธีเริ่มต้นสมณสมัยพระสันตะปาปายอนปอที่ 2ทรงกล่าวถึงพิธีราชาพิเศษด้วยมงกุฎพระสันตะปาปาว่านี่ไม่ใช่เวลาที่จะหวนคืนสู่พิธีการและสิ่งของที่ถูกมองอย่างผิดๆว่าเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางโลกของพระสันตะปาปาในสมณสาสาร Universi Dominici Gregis มหาวิทยาลัยโดมินิสิเกรกิสที่ออกในปีคศ1996พระสันตะปาปายอนปอที่ 2ทรงกำหนดว่าควรมีพิธีการเริ่มต้นสมณสมัยอย่างสง่างามแต่ไม่ได้ระบุรูปแบบที่ชัดเจนโดยทรงปล่อยให้พระสันตะปาปาแต่ละพระองค์เป็นผู้ตัดสินใจรูปแบบของพิธีเพื่อแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงทัศนคติของคริสตจักรต่ออำนาจฝ่ายโลกพิธีเริ่มต้นสมณสมัยใหม่พิธีเริ่มต้นสมณสมัยใหม่เน้นความเรียบง่ายและความหมายทางจิตวิญญาณโดยมีปัลลิอุมและแหวนชาวประมงเป็นสัญลักษณ์ลับที่แสดงถึงบทบาทของพระสันตะปาปาในฐานะผู้นำคริสตจักรสากลการจัดพิธีที่ลานหน้ามหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ช่วยให้ประชาชนมีส่วนร่วมและแสดงถึงความใกล้ชิดของคริสตจักรกับประชาชนการเปลี่ยนแปลงโดยพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 16เน้นการปรับพิธีให้สั้นลงโดยเฉพาะการลดขั้นตอนการถวายความจงรักภักดีของพระคาร์ดินัลซึ่งแสดงถึงการปฏิรูปให้เหมาะสมกับยุคสมัยในยุคปัจจุบันมีพระสันตะปาปา5พระองค์ที่ใช้พิธีเริ่มต้นสมณสมัยโดยไม่มีพิธีราชาพิเศษได้แก่พระสันตะปาปายอนปอนที่ 1และพระสันตะปาปายอนปอนที่ 2ทั้งสองพระองค์ในปีคศ1978พระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 16คศ2005พระสันตะปาปาฟรานซิสคศ2013และพระสันตะปาปาลีโอที่14คศ2025พิธีเริ่มต้นสมณสมัยใหม่ซึ่งพัฒนามาจากรูปแบบที่ใช้ในสมัยของพระสันตะปาปายอนปอนที่ 1จัดขึ้นก่อนระหว่างเริ่มพิธีมิสซาจัดที่ลานจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์และมีจุดเด่นคือการมอบผ้าคลุมไหล่ปัลลิอุมและแหวนชาวประมงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจหน้าที่สากลของพระสันตะปาปาโดยพระคาร์ดินัลอาวุโสฝ่ายดีคอนซีเนียร์คาร์ดินัลดีคอนเป็นผู้มอบให้แก่พระสันตะปาปาองค์ใหม่ที่ได้รับเลือกพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 16ทรงรักษาการเปลี่ยนแปลงนี้ไว้และยังทรงปรับให้พิธีการถวายความจงรักภักดีที่เคยทำโดยพระคาร์ดินัลแต่ละองค์ในพิธีเริ่มต้นสมณสมัยของท่านให้สั้นลงเพียงให้พระคาร์ดินัลผู้แทน3ท่านและบิชอปอาวุโสผู้แทน1ท่านและนักบวชผู้แทนชายและหญิงเพียง3ท่านและคฤหัสถ์หญิงชาย3ท่านเข้าไปโดยถวายความจงรักภักดีโดยการจูบแหวนบรรดาเหล่าพระคาร์ดินัลได้มีการถวายความจงรักภักดีและการเชื่อฟังแล้วภายในที่ประชุมเลือดพระสันตะปาปาคอนเคลฟก่อนการประกาศการเลือกตั้งพระสันตะปาปาองค์ใหม่ต่อสาธารณชนการเริ่มต้นพิธีในพิธีสถาปนาของพระสันตะปาปาลีโอที่ 14
ความสำคัญของการเริ่มต้นพิธีที่สุสานนักบุญเปโตรซึ่งแสดงถึงความเชื่อมโยงระหว่างพระสันตะปาปาและนักบุญเปโตรในฐานะผู้สืบทอดในมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ที่หลุมฝังศพของนักบุญปีเตอร์ใต้ของพระแท่นบูชาของมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ภายหน้าหลุมฝังศพของนักบุญปีเตอร์มีภาพปัลลิอุมกับแหวนชาวประมงวางหน้าหลุมฝังศพหลังจากนั้นสมเด็จพระสันตะปาปาลีโอที่ 14ท่านจุดกำยานถวายหน้าหลุมฝังศพของนักบุญปีเตอร์พร้อมกับพระคาร์ดินัลคริสตจักรคาทอลิกตะวันออกที่ยืนเคียงข้างกับพระสันตะปาปาลีโอที่ 14โดยมีเจ้าหน้าที่พิธีกรรม2 คนถือแหวนชาวประมงและปัลลิอุมของพระสันตะปาปาและหลังจากนั้นเดินขึ้นจากหลุมฝังศพของนักบุญเปโตรพิธีเพลงก็เริ่มบรรเลงบทสวดภาวนาลอเดสเรเจียเพลงสรรเสริญคริสตุสวินซิตคริสตุสเรกนาตคริสตุสอิมเพรัสตามประเพณีแถวพระคาร์ดินัลเดินขบวนแห่ขับร้องเพลงเดินออกไปหน้ามหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ที่พิธีพร้อมกับเสียงบทสวดภาวนาลอเดสเรเจียหลังจากนั้นพระสันตะปาปาลีโอจูบที่พระแท่นในพิธีและจุดกำยานถวายพระแท่นและถวายให้กับรูปพระแม่ผู้ทรงปรึกษาที่ดีผู้เป็นที่รักยิ่งของนักบวชออสตินและพระสันตะปาปาลีโอที่ 14และเดินถวายกำยานที่พระแท่นต่อหลังจากนั้นท่านยืนสวดภาวนากับบทสวดภาวนาลอเดสเรเจียจนจบการรับปัลลิอุมและแหวนแห่งชาวประมงพระสันตะปาปาทรงรับผ้าคลุมไหล่ปัลลิอุมแพลลิอุมโดยพระคาร์ดินัลมาริโอเซนารีซึ่งเป็นผู้แทนพระคาร์ดินัลมัคคณายกหรือพระคาร์ดินัลโปรโตดีคอนเป็นผู้สวมใส่ปัลลิอุมให้อย่างเป็นทางการ Deus Pacis qui eduxit de mortuis pastorem magnum ovium Dominum nostrum Iesum Christum ipse tibi pallium donet quod ab apostoli Petri confessione sumsimus ille pastor bonus suos agnos suasque oves pascere precepit tu odie Petro succedis in episcopatu uius ecclesiae quam ille cum apostolo Paulo fidei genuit spiritus veritatis quies patre procedit uberem inspirationem et eloquium tuo ministerio fratres in fidei unitate confirmandi largiaturก่อนการมอบแหวนชาวประมงพระคาร์ดินัลฟรีโดลินอัมบงโกเบซุนกูผู้แทนพระคาร์ดินัลมอบคำอธิษฐานเพื่ออวยพรแก่พระสันตะปาปาได้กล่าวคำภาวนาอย่างเป็นทางการสำหรับพระสันตะปาปาองค์ใหม่ Oremus. Deus, qui ad esse non dediaris, obi recto corde devotaque mete invocaris,
supplicationibus ecclesiae tuae quasumus adesto, super famulum tuum et papam nostrum Leonem, quem officio servitutis nostre in culmine apostolico constituisti, destere tue benedicionem effunde, et ipse roboretum dono spiritus tui sancti, ut tantum ministerium ita digneferat, sicur tante dignitatis charismate augetu. Per Christum Dominum nostrum. จากนั้นพระคาร์ดินัลลุยส์อันโตนิโอตาเกลผู้แทนพระคาร์ดินัลบิชอปสวมใส่แหวนชาวประมงแก่พระสันตะปาปาลีโอดูซาบซึ้งใจอย่างเห็นได้ชัดในตอนนั้น Beatissime Pater, Episcopus et Pastor animarum nostrorum, Christus Filius Dei vivi, qui super Petram ecclesiam suam edificavit, ipse tibi donet annulum sigillum Petri Piscatoris, qui suam spem in mari Galilei expertus est, cui Dominus Iesus celorum regni claves commissit. Beato Apostolo Petro, tu odie succedis, in episcopato eius ecclesiae, quae caritatis unitati presidet, ut Beatus Apostolus Paulus docuit. Spiritus caritatis in corda nostra effusus, vim et suavitatem largiatur tuo ministerio omnes in Christum credentes, in unitatis communiones servandi.หลังจากได้รับเครื่องราชเครื่องหมายของพระสันตะปาปาครบแล้ว หลังนั้นท่านนั่งลงพร้อมกับใส่หมวกไมเตอร์และถือเฟรูล่าของพระสันตะปาปาหรือไม้เท้าถือว่าท่านรับตำแหน่งพระสันตะปาปาครบถ้วนตามประเพณี หลังจากนั้นบทเพลงพระสันตะปาปาจงเจริญเป็นบทเพลงภาษากรีกการถวายความเคารพในระหว่างถวายความเคารพมีบทเพลงตูเอสเปตรุสการถวายความจงรักภักดีและการเชื่อฟังต่อพระสันตะปาปาลีโอโดยการจูบแหวนและจับมือเพื่อแสดงความยินดีกับพระสันตะปาปาลีโอที่ 14ผู้แทนคริสตจักรคาทอลิกจากทั่วโลกจำนวน 12 คนรวมทั้งนักบวชชายหญิงและคฤหัสถ์
จากนั้นพระสันตะปาปาลีโอท่านได้เทศนาต่อโดยเขากล่าวเป็นภาษาอิตาลีเป็นเวลา 14 นาที Particolarmente intenso. La morte di Papa Francesco ha riempito di tristezza il nostro cuore. E in quelle ore difficili ci siamo sentiti come quelle folle di cui il Vangelo และต่อมาพิธีมิซาก่อนถวายเครื่องบูชามิซามีผู้กล่าวคำอธิษฐานของผู้ศรัทธาถูกกล่าวเป็นภาษาอาหรับ จีน ฝรั่งเศส โปแลนด์และโปรตุเกสหลังจากนั้นมีเพลงบทสวดตูเอสปาสตอโอเวียมในระหว่างการถวายเครื่องบูชาพระสันตะปาปาสวดพระคัมภีร์โรมันในพิธีมิซาลีโอได้กล่าวคำอธิษฐานสั้นๆโดยเฉพาะการสวดภาวนาเพื่อความขัดแย้งในฉนวนกาซาเมียนมาและยูเครน sorelle che soffrono a causa delle guerre. A Gaza, i bambini, le famiglie, gli anziani sopravvissuti sono ridotti alla fame. Nel Myanmar, nuove ostilità hanno spezzato. จากนั้นจึงขับร้องเพลงเรจินาคาเอลีตามด้วยการให้พรครั้งสุดท้ายและจากนั้นท่านก็อวยพรเพื่อพิธีสถาปนาและมิซาของพระองค์พิธีอันเสร็จสิ้น Faciem tuam et salvierimus. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. ในพิธีวันนั้นพระสันตะปาปาลีโอที่ 14ท่านได้สวมชุดอาภรณ์ที่พระสันตะปาปาเบเนดิกต์และพระสันตะปาปาฟรานซิสเคยสวมและถือไม้เท้าที่ของพระสันตะปาปาเปาที่ 6เคยใช้เป็นครั้งแรกรวมถึงพระสันตะปาปาเบเนดิกต์และพระสันตะปาปาฟรานซิสด้วยเช่นกันและแขกรับเชิญผู้นำโลกและมากกว่า150ท่านและราชวงศ์หลายประเทศเข้าพบแสดงความยินดีในมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์เรียบเรียงโดยเอาไซวาติกันรีพอร์ตเราตั้งใจเล่าประวัติพิธีสถาปนาสมเด็จพระสันตะปาปาเก็บข้อมูลนำมาเล่าให้ฟังและในตอนต่อไปเราจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและความหมายสำคัญของเครื่องราชประจำตัวของพระสันตะปาปาฝากติดตามคลิปตอนใหม่ด้วยนะคะฝากกดติดตามช่องและกดถูกใจเราด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ